อร่อยเต็มทักเลยค่ะคนทุกคนใครไม่เคยได้มะขามอย่าลืมกดติดตามไปนะจะส่งไปให้คนที่กดติดตามนั่นแหละถึงจะส่งไปให้นะคะก็พอน้ำพริก5 ถุงค่ะมะขาม1 กิโลนะคะมันแบบมันหวานเปรี้ยวๆอ่ะมันคือเราแบบใครเห็นคลิปแม่เราใช่ไหมครับแม่ก็จะลงตอนขายมะขามนี่แหละค่ะถ้ากดตามแล้วมันจะกดไปให้ในจบนะครับแล้วก็มันเคยมีคนได้ด้วย5-6 คนเนี่ยได้จริงไม่ได้โกหกแต่ติดตามต้องถึง10,000 คนนะคะถ้าไม่ถึงก็ยังไม่ได้แจกเลยมีเด็กน้อยมาบ๊ายบาย